ถั่วเหลืองสาหร่ายทะเลอาหารทะเลเจาะ3อาหารญี่ปุ่นที่ช่วยยับยั้งโรคไขมันพอกตับไขมันพอกตับเป็นภาวะที่พบได้บ่อยโดยเกิดจากการสะสมของไขมันในตับในปริมาณมากซึ่งหากไม่ตรวจพบและรักษาในเวลาที่เหมาะสมอาจนำไปสู่ภาวะตับแข็งได้ด้วยเหตุนี้แพทย์หลายท่านจึงมักแนะนำเช่นเดียวกันว่าวิธีหนึ่งที่มีประสิทธิภาพในการจัดการโรคตับขมันคือการปรับเปลี่ยนอาหารและการใช้ชีวิตที่มีสุขภาพดีและรายงานจากเว็บไซต์ข่าวออนไลน์บริสไทยได้กล่าวถึงงานวิจัยล่าสุดที่เผยแพร่ผ่านทางวารสาร NDPA ซึ่งระบุว่าอาหารในรูปแบบราทานของคนญี่ปุ่นนั้นมีคุณสมบัติในการชะลอการพัฒนาโรคตับไขมันตามรายงานข้างต้นสามารถกล่าวได้ว่า3เมนูอาหารยอดนิยมของคนญี่ปุ่นได้แก่อาหารจากถั่วเหลืองอาหารทะเลและสาหร่ายทะเลมีความเกี่ยวข้องอย่างมากในการชะลอการเกิดภาวะไขมันพอกตับสีเหมือนนมแต่ไม่ใช่หมอแชร์ภาพของเหลวสีขาวดูดออกจากปอดคนไข้วันละ1 ลิตรรู้ว่าเป็นน้ำอะไรแล้วช็อกแพทย์ทรงอกชาวไต้หวันซูอี้เฟิงได้แชร์ภาพผ่าน Facebook เคสของผู้ป่วยโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง COPD ซึ่งได้รับการใส่ท่อช่วยหายใจเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยผู้ป่วยรายนี้มีอาการคงที่แล้วแต่สามารถดูดเสมหะออกมาได้มากถึง 1,000 ซีซีต่อวันภาพดังกล่าวสร้างความตกตะลึงในโลกออนไลน์ผู้ป่วยเป็นชายที่มีน้ำหนักตัวเพียง40กิโลกรัมเข้ารับการใส่ท่อช่วยหายใจเมื่อสัปดาห์ก่อนเนื่องจากโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังหลอดลมพองและการรักษาโรคปอดบวมแม้ว่าครอบครัวของเขาจะลังเลเกี่ยวกับการใส่ท่อช่วยหายใจในตอนนั้นแต่หากไม่ได้ทำการรักษาดังกล่าวในวันนั้นผู้ป่วยอาจเสียชีวิตโชคดีที่อาการของผู้ป่วยคงที่โดยแพทย์สูกล่าวว่าสามารถดูดเสมหะผู้ป่วยได้2 ขวดต่อครั้งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาโรคปอดกลายเป็นสาเหตุการเสียชีวิตที่น่ากังวลแพทย์สูระบุว่าการที่ผู้ป่วยโรคปอดบวมจมน้ำเสมหะของตัวเองนั้นไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้แพทย์สูอธิบายว่าผู้ป่วยโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังจะมีการผลิตเสมหะในปริมาณที่มากผิดปกติในขณะที่ผู้ป่วยหลอดลมพองจะมีเสมหะเพิ่มขึ้นยิ่งกว่าเดิมบางรายอาจผลิตเสมหะได้หลายร้อยซีซีต่อวันหากมีมากเกินไปอาจทำให้หลอดลมอุดตันปอดสูญเสียการทำงานในการแลกเปลี่ยนอากาศส่งผลให้ระดับออกซิเจนในเลือดลดลงและระดับคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดเพิ่มขึ้นแพทย์ยังกล่าวเพิ่มเติมว่าผู้ป่วยรายดังกล่าวไม่สามารถขับเสมหะออกมาเองได้เนื่องจากนอนติดเตียงและกล้ามเนื้อรีบจำเป็นต้องได้รับการช่วยเหลือด้วยการเคาะปอดและดูดเสมหะมักเรียกอีกชื่อว่าถุงลมโป่งพองเป็นโรคที่ทำให้ทางเดินหายใจอักเสบเรื้อรังส่งผลให้การแลกเปลี่ยนอากาศในปอดมีปัญหาผู้ป่วยมักมีอาการไอมีเสมหะและหายใจเสียงดังนอกจากนี้โรคนี้ยังอาจเกิดร่วมกับโรคอื่นๆเช่นโรคหัวใจและหลอดเลือดโรคกระดูกพรุนเบาหวานและมะเร็งปอดแพทย์สูเน้นย้ำว่าแม้โรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจจะเกี่ยวข้องกับมลพิษทางอากาศในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาแต่สิ่งที่สามารถป้องกันได้คือการเลิกสูบบุหรี่และหลีกเลี่ยงควันบุหรี่มือสองผู้ที่มีความเสี่ยงเช่นผู้สูบบุหรี่อายุเกิน40ปีผู้ที่มีประวัติครอบครัวเป็นโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังและผู้ที่สัมผัสมลพิษทางอากาศในที่ทำงานควรตรวจสมรรถภาพปอดอย่างสม่ำเสมอและที่สำคัญที่สุดคือควรเลิกสูบบุหรี่ทันทีแพทย์ด้านโรคทางเดินอาหารเผยรายชื่ออาหารเช้า5อย่างที่จะไม่มีวันกินเมนูยอดฮิตทั้งนั้นคนไทยก็ชอบเรามักจะถูกบอกเสมอว่าอาหารเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดของวันซึ่งช่วยกระตุ้นการเผาผลาญและเป็นหลักฐานของการให้สารอาหารแต่ตามข้อมูลจาก American Journal of Clinical Nutrition พบว่า1 ใน 4คนเรามักจะข้ามมื้อเช้าไปและแม้กระทั่งคนที่พยายามหาเวลาเพื่อทานอาหารเช้าก็ยังไม่ได้เลือกอาหารที่ดีต่อสุขภาพเสมอไปจริงอยู่ที่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนกล่าวว่าสิ่งที่คุณทานสำคัญกว่าช่วงเวลาในการทานซึ่งสอดคล้องกับที่ดีออซอราเซติแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคทางเดินอาหารจากแคลิฟอร์เนียได้ออกมาพูดถึงอาหารเช้าที่ไม่ดีต่อสุขภาพ5ชนิดใน TIKTOKDOCTORSETHIMD ซึ่งมีผู้ติดตามมากกว่า 476,000 คนเบคอนเป็นอาหารที่ผ่านการแปรรูปและเต็มไปด้วยไขมันที่ไม่ดีต่อสุขภาพและไนเตรตซึ่งเกี่ยวข้องกับมะเร็งหลายชนิดรวมถึงมะเร็งกระเพาะอาหารและมะเร็งลำไส้ใหญ่คุณหมออธิบายโดยองค์การอนามัยโลก WHO ได้จัดประเภทเนื้อแปรรูปว่าเป็นสารก่อมะเร็งต่อมนุษย์ในปี 2015 โดยมีหลักฐานที่เพียงพอจากการศึกษาทางระบาดวิทยานอกจากนี้การทำอาหารเนื้อแปรรูปที่อุณหภูมิสูงเช่นการทอดเบคอนอาจผลิตสารเฮเทโรไซคลิกอะมีนและสารโพลีไซคลิกอะโรมาติกไฮโดรคาร์บอนซึ่งเป็นสารเคมีที่มีการพิสูจน์แล้วว่าก่อมะเร็งซีเรียลคุณหมอเตือนว่าซีเรียลหลายยี่ห้อที่วางขายในท้องตลาดเต็มไปด้วยน้ำตาลในปริมาณสูงและสำหรับบางยี่ห้อน้ำตาลที่ว่านั้นยังเป็นแค่หนึ่งในส่วนผสมที่อาจเป็นอันตรายอีกหลายรายการกราโนล่าคุณหมอย้ำเตือนว่าควรกินกราโนล่าด้วยความระมัดระวังเพราะมันมีน้ำตาลและไขมันที่ไม่ดีในระดับสูงเช่นเดียวกับคอร์ตนีสมิธนักโภชนาการที่ได้แสดงความคิดเห็นคล้ายกันโดยเรียกว่าเป็นอาหารที่ดูเหมือนดีซึ่งหมายถึงอาหารที่ถูกโฆษณาว่าดีต่อสุขภาพแต่ซ่อนส่วนผสมที่เป็นอันตรายไว้กราโนล่าอาจดูเหมือนเป็นทางเลือกซีเรียลที่ดีต่อสุขภาพแต่จริงๆแล้วมันมีน้ำตาลที่เพิ่มเข้าไปมากซึ่งใช้ในการทำให้มันเป็นก้อนแพนเค้กนี่คืออีกหนึ่งอาหารที่คุณหมอหลีกเลี่ยงโดยบอกว่าแพนเค้ก
ที่มีรสหวานควรในปริมาณที่พอเหมาะหรือถ้าดีกว่านั้นควรเปลี่ยนมาใช้แป้งโฮลวีตแทนโดยยกตัวอย่างเมื่อปีที่แล้วผู้ป่วยโรคเบาหวานคนหนึ่งที่ใช้แอปเพื่อตรวจสอบระดับน้ำตาลในเลือดอาหารการออกกำลังกายการนอนหลับและยาของเขาได้แชร์สูตรแพนเค้กที่เหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวานสูตรนี้ทำจากแป้งงออัลมอนด์ซึ่งแพนเค้กนี้มีโปรตีนมากกว่า2เท่าและไฟเบอร์4เท่าของแป้งทั่วไปโดยไม่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นโดนัทควรหลีกเลี่ยงโดนัทในตอนเช้าเพื่อหลีกเลี่ยงการเพิ่มขึ้นของน้ำตาลในเลือดอย่างรวดเร็วคุณหมออธิบายทั้งนี้โดนัทถูกจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในอาหารเช้าที่แย่ที่สุดตามรายการเนื่องจากโดนัทโดยทั่วไปถือเป็นอาหารที่ผ่านกระบวนการแปรรูปขั้นสูง UPF ซึ่งเป็นประเภทของอาหารที่เชื่อมโยงกับอัตราการเกิดมะเร็งที่เพิ่มขึ้นทั้งนี้การศึกษาที่เผยแพร่ในวารสาร BMJ พบว่าการสัมผัสกับอาหารที่ผ่านการแปรรูปขั้นสูง UPF มีความสัมพันธ์กับ32ผลกระทบทางสุขภาพที่ไม่ดีรวมถึงปัญหาสุขภาพทางจิตทางระบบหายใจทางระบบหัวใจและหลอดเลือดระบบทางเดินอาหารและปัญหาการเผาผลาญบางภาวะที่เชื่อมโยงกับ UPF ได้แก่มะเร็งโรคหัวใจกลุ่มอาการเมตาบอลิกโรคตับไขมันที่ไม่เกี่ยวกับแอลกอฮอล์และโรคเบาหวานชนิดที่ 2นักวิชาการเฉลย3สาเหตุทำไมปีนี้ไทยหนาวมากหนาวนานกว่าปกติเตือนค่าฝุ่น PM2.5 พุ่งเชื้อไวรัสเติบโตได้ดี11มกราคม68ดร.สนธิ โคชวัฒน์ผู้ทรงคุณวุฒิด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพชมรมนักวิชาการสิ่งแวดล้อมไทยได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวสนธิ โคชวัฒน์เผยถึงสาเหตุที่ในปีนี้ประเทศไทยมีสภาพอากาศหนาวเย็นกว่าปกติเนื่องจากมวลอากาศจากประเทศจีนแผ่ปกคลุมอากาศประเทศไทยและประเทศใกล้เคียงพัดความเย็นพัดลงทำให้ประเทศไทยมีอากาศหนาวกว่าปกติโพสต์ระบุดังนี้ทำไมประเทศไทยปีนี้จึงหนาวเย็นมากกว่าปกติ 1. ปีนี้ประเทศจีนมีอุณหภูมิหนาวเย็นที่สุดในรอบ30ปีโดยในปลายเดือนธันวาคม2567มีอุณหภูมิถึง-53 องศาเซลเซียสที่เมืองโมเหอในมณฑลต้าซิงอันลิงซึ่งเป็นเมืองที่อยู่เหนือสุดของประเทศจีนรวมทั้งมีหิมะตกหนักเกือบทั้งประเทศอากาศที่หนาวเย็นสุดขั้วดังกล่าวเป็นผลมาจากปรากฏการณ์โพลาร์วอร์เท็กซ์คล้ายกับที่เคยเกิดขึ้นที่ประเทศอเมริกาโดยมวลอากาศเย็นได้แผ่ขยายลงมาจากขั้วโลกเหนือลงมาจนถึงประเทศจีนทำให้ประเทศจีนเกิดอากาศหนาวเย็นสุดขั้ว2 Polar Vortex หรือลมที่พัดวนอยู่ขั้วโลกโดยมีลักษณะเป็นแถบความเย็นจัดในบริเวณขั้วโลกใต้และขั้วโลกเหนือและจะมีกระแสลมหรือ Polar Jet Stream พัดจากทิศตะวันตกสู่ทิศตะวันออกพัดหมุนขวางกั้นไว้ระหว่างอากาศเย็นจากขั้วโลกและอากาศอุ่นองเขตร้อนหรือเป็นเสมือนกำแพงลมขวางกั้นไม่ให้อากาศเย็นแผ่ลงมาสู่พื้นที่อื่นๆอย่างไรก็ตามการที่ปีนี้โลกร้อนขึ้นมากกว่า 1.5 องศาเซลเซียสก่อนยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมจึงทำให้เกิดอากาศแบบสุดขั้วฤดูหนาวก็หนาวมากสุดฤดูร้อนก็ร้อนสุดอุณหภูมิของโลกที่สูงขึ้นทำให้ Polar Vortex ที่ขั้วโลกเหนือๆกำลังลงบนอากาศอุ่นจึงเคลื่อนตัวไปทางเหนือกดให้กระแสลม Polar Jet Stream เบี่ยงทิศทางออกจากเส้นทางปกติทำให้แถบ Polar Vortex ได้แผ่ขยายลงมายังทางตอนใต้จนถึงประเทศจีนทำให้ประเทศจีนมีอากาศหนาวเย็นสุดขั้วดังกล่าว 3. การที่ประเทศจีนมีอากาศหนาวมากสุดในรอบ30ปีจึงทำให้เกิดมวลความกดอากาศสูงกำลังแรงหรือมวลอากาศเย็นจัดแผ่ขยายลงมายังประเทศทางใต้ใกล้กับเส้นศูนย์สูตรโดยเฉพาะประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ความกดอากาศสูงกำลังแรงดังกล่าวมีมวลอากาศค่อนข้างหนาแน่นและเป็นอากาศแห้งได้แผ่ลงมากดทับและปกคลุมอากาศเหนือประเทศไทยและประเทศใกล้เคียงนำพาความหนาวเย็นพัดลงมาเป็นระลอกทำให้ประเทศไทยมีอากาศหนาวเย็นมากกว่าปกติและหนาวนานกว่าปีก่อน 4. ความกดอากาศสูงที่กดทับประเทศไทยดังกล่าวทำให้เกิดอากาศปิดหรือมีลักษณะคล้ายฝาชีครอบแหล่งกำเนิดมลพิษต่างๆที่ปล่อยฝุ่น PM2.5 มาถูกอากาศเย็นหรือมวลความกดอากาศสูงครอบไว้จึงเกิดปัญหาฝุ่น PM2.5 มีค่าสูงขึ้นจนเกินเกณฑ์มาตรฐานที่จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพของประชาชนรวมทั้งยังทำให้เชื้อไวรัสเจริญเติบโตได้ดีก่อให้เกิดโรคไข้หวัดใหญ่โรคปอดบวมโรคปอดอักเสบได้พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย 18 นาฬิกาวันนี้ถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ภาคเหนืออากาศหนาวและอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 10-17 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 24-29 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 3-9 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กม.ชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศหนาวถึงหนาวจัดกับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 7-14 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 27 องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 4-10 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กม.ชั่วโมงภาคกลางอากาศเย็นกับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 15-18 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด
29 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กม.ชั่วโมงภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 16-20 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 27-30 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-35 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกทางตอนบนของภาคอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยส่วนทางตอนล่างของภาคมีฝนฟ้าคะนอง120ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดยะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 18-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 27-32 องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-40 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-45 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 2-4 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-34 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-40 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 2-3 เมตรและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรกรุงเทพและปริมณฑลอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 16-19 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 27-28 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กม.ชั่วโมงคาดหมายอากาศรายภาคระหว่างวันที่ 11-17 มกราคมพุทธศักราช 68 ภาคเหนือในช่วงวันที่ 11-14 มกราคม 68 อากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง 5-7 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 8-18 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 23-31 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 10 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนในช่วงวันที่ 15-17 มกราคม 68 อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 10-20 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 20-32 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 3-12 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางในช่วงวันที่ 11-13 มกราคม 68 อากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง 4-6 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 12-19 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 20-31 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กม.ชั่วโมงในช่วงวันที่ 14-17 มกราคม 68 อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น 2-4 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 15-22 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกในช่วงวันที่ 1-13 มกราคม 68 อากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง 4-6 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 14-21 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 20-31 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรในช่วงวันที่ 14-17 มกราคม 68 อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น 2-4 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 16-23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง120-40ของพื้นที่ตลอดช่วงและมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณตอนล่างของภาคในช่วงวันที่ 11-12 และ 15-16 มกราคม 68 โดยในช่วงวันที่ 11-13 มกราคม 68 อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 16-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 26-31 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 2-4 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 4 ในช่วงวันที่ 14-17 มกราคม 68 อากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น 2-4 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 18-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 28-33 องศาเซลเซียสในช่วงวันที่ 14-16 มกราคม 68 ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรหลังจากนั้นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาคโดยมีฝนฟ้าคะนอง10
20 ของพื้นที่ตลอดช่วงในช่วงวันที่ 11 ถึง 14 มกราคม 68 ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 2-3 เมตรและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรในช่วงวันที่ 15 ถึง 17 มกราคม 68 ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรอุณหภูมิต่ำสุด 21-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 28-34 องศาเซลเซียสกรุงเทพและปริมณฑลในช่วงวันที่ 11 ถึง 13 มกราคม 68 อากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง 4-6 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 15-21 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 28-32 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในช่วงวันที่ 14 ถึง 17 มกราคม 68 อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น 2-4 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 18-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนายกอิงอ้อนคนนครพนมถามคิดฮอดกันบ่มาหาเสียงจังหวัดแรกยกอนุชิตหงสาดี DNA เพื่อไทยไม่ทำให้ผิดหวังลั่นยาเสพติดต้องหมดไปนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยขึ้นเวทีปราศัยหาเสียงเลือกตั้ง6จังหวัดนครพนมช่วยนายอนุชิตหงสาดีผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยที่สนามกีฬาเทศบาลตำบลาแกลอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมโดยนางสาวแพทองธารกล่าวปราศัยอ้อนชาวนครพนมโดยทักทายประชาชนที่มาร่วมฟังปราศัยเป็นภาษาอีสานว่าสวัสดีข้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนสบายดีบอกกินข้าวหรือยังคิดฮอดกันบอกหลังปราศัยเสร็จกินข้าวเยอะๆเด้อรักษาสุขภาพเด้อขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนดีใจมากที่ได้มานครพนมถือเป็นจังหวัดแรกรู้สึกอบอุ่นพรุ่งนี้วันจันทร์กลับไปมีกำลังใจจากพี่น้องนครพนมแน่นอนวันนี้อยากมาฝากพี่เบียร์เพราะเขาทำงานหนักเป็นคนนครพนมแท้จริงเข้าใจปัญหาเขาบอกคนนครพนมรู้ปัญหาของคนนครพนมที่สุด DNA พรรคเพื่อไทยแท้ๆแน่นอนมาทีไรต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเต็มที่มาทีไรปัญหายาเสพติดต้องหมดไปมาทีไรใครจนอยู่ต้องรวยแน่นอนนางสาวแพทองธารฝากไว้ปัญหายาเสพติดหนักหน่วงก่อนจะถามประชาชนว่ายาบ้าเม็ดเท่าไหร่นะก่อนประชาชนจะบอกว่าเม็ดละ50 บาทนางสาวแพทองธารจึงบอกว่าแปลว่าคุณพี่ไม่ได้ซื้อดีมากยาบ้าถูกลงทุกวันดิฉันเห็นหลายจังหวัดบำบัดมาได้พี่เบียร์อยากเอาคนที่ติดยามาบำบัดสร้างอาชีพต่อสร้างงานสร้างรายได้ให้ครอบครัวตนเองพูดเสมอว่าคนใช้ยาเสพติดไม่ใช่คนไม่ดีแต่เขาอาจจะมีปัญหาในชีวิตหาที่พึ่งต้องหายาเสพติดแต่เราต้องช่วยเขาบำบัดให้กลับมาหาเงินหาทองเลี้ยงพ่อเลี้ยงยายเหมือนเดิมซึ่งท้องถิ่นจะต้องประสานกันแน่นอนย้ำว่าวันที่1 กุมภาพันธ์ช่วยเลือกพี่เบียร์มั่นใจไม่ทำให้ผิดหวังอย่างไรก็ตามท้องถิ่นต้องประสานกับส่วนกลางแน่นอนทำงานเป็นระบบทั้งประเทศเพราะฉะนั้นขอฝากเบอร์8พี่เบียร์ไว้ให้กับพี่น้องชาวพนมนครวันที่1 กุมภาพันธ์ขอให้เลือกพี่เบียร์มั่นใจว่าผู้สมัครจะไม่ทำให้ผิดหวังส่วนนายณัฐวุฒิ สายเกลือในฐานะผู้ช่วยหาเสียงของพรรคเพื่อไทยได้กล่าวปราศัยถึงนโยบายของรัฐบาลที่จะเชื่อมต่อกับท้องถิ่นโครงโอดอส1 อำเภอ1 ทุนการศึกษาโครงการบ้านเพื่อคนไทยการปราบปรามยาเสพติดประชาสัมพันธ์โครงการเงิน 10,000 เฟส 2ของผู้สูงอายุทั้งนี้นางสาวแพทองธารใช้รถโตโยต้าอันพาดป้ายทะเบียนกท888กรุงเทพมหานครซึ่งตรงกับหมายเลขประจำตัวผู้สมัครนายกอบจ.นายอนุชิตหงสาดีที่ได้หมายเลข8ในการลงชิงนายกจังหวัดนครพนมครั้งนี้ด้วย